ตัวแล้วก็จบนะนี่ไม่มองแบบว่าแม่งเหมือนมิชชั่นดีพูดที่เราทำอะไรไม่ได้อ่ะจังหวะแค่จังหวะผมนี่นั่งอยู่ในห้องเลยเต็นท์ทะลุเข้ามาเลยผมอยู่ในเหตุการณ์เลยผมนั่งอยู่เลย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 ตกปากว่าอีกจะไปจับเหรอใช่